أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงเมตตาให้เราได้มีโอกาสได้อยู่ในเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าก็คือเกิดจันทคราสหรือจันทรุปราคาที่พวกเราได้แลเห็นด้วยสายตากันแล้วซึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนานๆจะได้เกิดสักทีและนานๆพวกเราก็จะได้มีโอกาสมาละหมาดมารุกะมาสุญูดขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นนี้สักครั้งหนึ่งแต่วันนี้อัลลอฮฺได้ให้โอกาสกับพวกเราแล้วและพวกเราได้ปฏิบัติจริงๆแล้วอัลฮัมดุลิลละห์เมื่อเกิดปรากฏการณ์ขึ้นบนท้องฟ้าแต่ละครั้งบรรดาผู้คนบนโลกใบนี้ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปซึ่งบรรดามุสลิมของเราเวลาที่จะเชื่อในเรื่องใดก็ตามไม่ใช่เชื่อตามเขาเชื่ออย่างไรพวกเราก็เชื่อตามเขาจะถูกจะผิดไม่รู้ไม่ได้หน้าที่ของพวกเราก็คือเอาอะกีดะห์ซอฮีฮะห์เอาความเชื่อที่ถูกต้องมาใส่ใจของเราเพราะอันเนื่องมาจากวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามัตเราจะต้องเอาความเชื่อเอากลับไปด้วยปัญหาว่าความเชื่อที่เราจะเอากลับไปมันเป็นความเชื่อที่มีรกรากมาจากคำสอนของอัลลอฮฺและรอซูลหรือเปล่าหรือเป็นความเชื่อที่เราเชื่อตามกันมาโดยหาที่มาที่ไปไม่ได้จริงๆแล้วการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราเรียกว่าจันทคราสหรือจันทรุปราคามันเป็นการโคจรของดวงจันทร์ของดวงอาทิตย์แล้วก็โลกซึ่งโดยปกติแล้วดวงดาวต่างๆที่มีอยู่บนท้องฟ้านั้นมันก็หมุนแล้วมันก็โคจรตามวิถีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้มันซื่อสัตย์มันทำหน้าที่ของมันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่ากุลลุฟีฟะลากียัสบาฮูนทั้งหมดทุกสิ่งที่มันอยู่ในฟากฟ้าในจักรวาลนั้นมันหมุนและมันหมุนแล้วมันไม่ได้หมุนอยู่นิ่งๆมันหมุนแล้วก็มันก็โคจรของมันไปด้วยดวงอาทิตย์ก็หมุนแล้วก็โคจรไปดวงจันทร์ก็หมุนแล้วก็โคจรโลกของเราก็หมุนแล้วก็โคจรซึ่งไม่ใช่เฉพาะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกดวงดาวทั้งหมดในห้วงเวหามันหมุนแล้วมันก็โคจรไปโดยมีดวงอาทิตย์เป็นแกนกลางเป็นเซนเตอร์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์ยูนุสอายะห์ที่5ที่อัลลอฮ์บอกว่าฮุวัลลซีญะอะลัชชัมซะดิยาอันวัลกะมะรนูรันวะกัดดะรหูมะนาซิลลิตะอ์ละมูอะดะดัสซินีนวัลฮิซาบอัลลอฮ์บอกว่าเราพระองค์เป็นผู้ที่ทรงทำให้ดวงอาทิตย์นั้นดิยาอันมีแสงวัลกะมะรนูรันและอัลลอฮ์ก็ทรงทำให้ดวงจันทร์มีแสงแต่เวลาอัลลอฮ์อธิบายแสงของดวงอาทิตย์กับแสงของดวงจันทร์อัลลอฮ์ใช้ภาษาคนละคำกันดวงอาทิตย์อัลลอฮ์อธิบายการมีแสงของดวงอาทิตย์ด้วยคำว่าดิยาอันและอัลลอฮ์อธิบายการมีแสงของดวงจันทร์ด้วยคำว่านูรัน
แล้วถามว่าระหว่างคำว่าดิยาอันกับนูรอนมันต่างกันยังไงอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานลงมาเนี่ย1,400 กว่าปีในขณะที่วิทยาการวิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้าคนในยุคอดีตนี่เขายังไม่รู้ถึงความต่างแต่เขาเชื่อเพราะเป็นวะฮีจากอัลลอฮ์เชื่อเพราะคนที่บอกเขาคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำว่าดิยะแปลว่ามันมีแสงในตัวของมันเองส่วนคำว่านูรันแปลว่าแสงสะท้อนหรือแปลว่ารัศมีเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์มันมีแสงแล้วมันก็ส่งแสงของมันนี่กระจายไปทั่วโลกของเราก็รับแสงจากดวงอาทิตย์ในระยะห่างจากโลกของเรากับดวงอาทิตย์93 ล้านไมล์มันก็ไม่รู้ว่าใครไปวัดไว้นะ93 ล้านไมล์ให้ความร้อนให้พลังงานในความพอดีของมันดวงอาทิตย์มันก็ส่องแสงไปดาวอื่นๆดาวที่มันรับแสงดาวบางดวงมันก็รับแสงแล้วมันก็สะท้อนแสงประกายของมันออกมาดวงจันทร์ก็เป็นหนึ่งในบริวารของดวงอาทิตย์ที่รับแสงของดวงอาทิตย์แล้วมันก็สะท้อนแสงมันไม่ใช่แสงที่เกิดขึ้นจากตัวของมันเองเป็นแสงสะท้อนเพราะงั้นเวลาอัลลอฮ์พูดถึงดวงอาทิตย์อัลลอฮ์บอกมันเป็นดิยาอันอัลลอฮ์ทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงในตัวของมันเองส่วนดวงจันทร์อัลลอฮ์บอกทำให้มันมีแสงสะท้อนปกติมันก็รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วมันก็สะท้อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยอยู่กับซอฮาบะห์แล้วนบีก็ถามซอฮาบะห์ว่าเวลาพวกเจ้ามองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าเนี่ยสามารถมองได้ไหมซอฮาบะห์บอกมองไม่ได้นบีมันมีผลเสียผลร้ายต่อดวงตาแล้วนบีก็ถามพวกเจ้าสามารถที่จะมองดวงจันทร์ด้วยตาเปล่าได้ไหมนบีก็อยู่กับซอฮาบะห์ในคืนที่จันทร์เต็มดวงซอฮาบะห์บอกได้สินบีมองด้วยตาเปล่าสบายนบีบอกอินนะกุมตะเรานะรับบะกุมพวกเจ้าทั้งหลายจะได้เห็นองค์อภิบาลของพวกเจ้าเห็นยังไงเห็นด้วยตาเปล่านี่แหละกะมาตะเรานัลกะมัรฟีไลลาติลบัดริเห็นองค์อภิบาลของพวกเจ้าด้วยตาเปล่าประหนึ่งว่าเจ้ามองดวงจันทร์ในคืนจันทร์เพ็ญเต็มดวงนี่แหละแต่ไม่ได้หมายความว่าเห็นอัลลอฮ์เช่นดวงจันทร์นะเห็นอัลลอฮ์ในรูปลักษณ์ของอัลลอฮ์แต่การมองสามารถมองเห็นจะด้วยตาเปล่านู่นในวันนู้นในวันกิยามัตแต่วันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เราได้เห็นปรากฏการสรรสร้างของพระองค์อีกลักษณะหนึ่งนั่นคือการโคจรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าได้ทรงทำให้มันหมุนทำให้มันมีแสงวะกัดดะรอฮูมานาซิละและอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดวิถีโคจรของมันปกติมันก็โคจรในวิถีของมันซึ่งถ้าไม่มีผู้บริหารจัดการแน่นอนที่อัลลอฮ์บอกว่าเราแก้นะฟีฮิมาอาลิฮะตุนอิลลัลลอฮ์ถ้าในฟ้าและแผ่นดินนั้นยังมีพระเจ้าอื่นๆนอกจากอัลลอฮ์อีกมันพินาศไปแล้วแต่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดให้มันโคจรในแนวในวิถีของมันแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มันมีโลกของเราที่เข้ามาอยู่ในวิถีโคจรแปลว่าทั้งโลกทั้งดวงอาทิตย์ทั้งดวงจันทร์มันอยู่ในวิถีโคจรเดียวกันปกติดวงจันทร์มันก็รับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็สะท้อนออกแต่ในวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ปรากฏว่าโลกของเรามันมาอยู่ในวิถีโคจรมันค่อยๆขยับเข้ามาเพราะงั้นเงาของโลกมันไปบังดวงจันทร์เพราะงั้นเราอยู่บนโลกใบนี้เราก็เห็นแล้วมันค่อยๆมืดจนกระทั่งมันบังเต็มแล้วพอมันเลื่อนวิถีโคจรของมันออกมันก็จะค่อยๆสว่างเพราะงั้นการที่โลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วโลกของเรามันบังทำให้ดวงจันทร์นั้นเกิดมืดเพราะงั้นถ้ามันบังแล้วมันเกิดมืดดวงจันทร์มันเกิดมืดเขาเรียกว่าคุซูฟหรือจันทรุปปราคาจันทคาตแต่ถ้าในตอนกลางวันดวงอาทิตย์มันมืดเขาเรียกว่ากุซูฟสุริยคาตหรือสุริยุปปราคา
ปัญหาก็คือไม่ว่าจะเป็นสุริยคราสไม่ว่าจะเป็นจันทคราสคนบนโลกใบนี้ถือว่ามันเป็นลางร้ายมันเป็นอาเพศมันจะต้องเกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั่นคือความเชื่อเหมือนอย่างคนในบ้านของเราเชื่อเนี่ยเมื่อมันเกิดจันทคราสถามว่าทำไมอันเนื่องมาจากดาวราหูมันกำลังจะกลืนดวงจันทร์แล้วถามว่าอะไรล่ะดาวราหูบนโลกของเราเนี่ยบรรดาผู้คนรู้จักค้นคว้าดวงดาวดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวพุธดาวยูเรนัสดาวเนปจูนดาวพลูโตดาวอะไรต่อสารพัดดาวมันเป็นดาวที่มีตัวจริงๆบนท้องฟ้าถ้าถามว่าและไอ้ดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่มีตัวตนจริงๆบนท้องฟ้าไหมมันดวงไหนไม่ใช่มันเป็นดาวสมมุติอะไรมันเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายของความมืดมิดมันเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายความเชื่อทางโหราศาสตร์ที่เขามีความเชื่อว่าไอ้ดาวราหูเนี่ยมันกำลังจะกลืนกินดวงจันทร์เพราะงั้นถ้ามันกินมิดแล้วมันไม่ยอมคลายโลกของเราจะต้องตกอยู่ในความมืดมนตลอดไปเพราะงั้นทำยังไงให้มันคลายก็ต้องทำให้มันตกกระจายเพื่อที่จะให้มันคลายมันจะได้ไม่กินนั่นคือความเชื่อถามว่าไอ้ความเชื่ออันนี้มันเป็นไปได้ไหมเพราะงั้นเวลาจะทำให้มันตกกระจายก็เลยมีการยิงปืนปังให้มันตกกระจายตีปี๊บจุดประทัดปังให้มันตกกระจายร้านสอปานภาตลาดหนองจอกยิงปืนจากตรงนี้ตลาดหนองจอกได้ยินไหมจากนี่มินบุรีได้ยินไหมแล้วไอ้93 ล้านไมล์เนี่ยมันได้ยินจริงไหมแต่มันเป็นความเชื่อแฝงว่าถ่ายดาวราหูมันกลืนกินดวงจันทร์แล้วมันไม่คลายโลกของเรามันจะต้องมืดมิดตลอดไปทำให้มันตกกระจายถ้าคนอื่นเขาเชื่อไม่แปลกเขาเชื่ออย่างของเขาแต่บรรดามุสลิมของเราอีกจำนวนไม่น้อยไปเชื่ออย่างกับเขาด้วยเพราะงั้นในวันนี้ในกำลังเกิดเหตุการณ์ก็ยังจะมีพี่น้องมุสลิมของเราบางส่วนไปยิงปืนไปจุดประทัดไปตีปี๊บไปเคาะกะละมังไปทำอะไรทำไมให้ดาวราหูมันตกใจนั้นมันเป็นดาวสมมติแล้วบางคนก็มีความเชื่อว่าดาวราหูคือเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายเพราะงั้นเลยต้องทำขนมดำ8 สิ่งถวายดาวราหูเขาเชื่อเขาทำกันแล้วถามว่ามุสลิมเราจะเชื่ออย่างนั้นได้ไหมจะทำอย่างนั้นได้ไหมในอดีตเขาเชื่อว่าสุริยคราสก็ดีจันทคราสก็ดีมันจะเกิดเหตุเพศภัยมันเป็นลางร้ายมันเกี่ยวข้องกับการเป็นกับการตายของใครถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันจะต้องมีใครตายมันจะต้องมีใครเป็นบ้านเมืองจะต้องวิบัติมันจะต้องเกิดไอ้นั่นเกิดนี่มันคือความเชื่อของคนในอดีตเป็นความเชื่อของญาฮิลียะห์แต่พอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอาอิสลามมาประกาศท่านนบีล้างความเชื่อที่ผิดอย่างนี้ออกไปการโคจรของดวงจันทร์ของดวงอาทิตย์ของดวงอะไรมันไม่ใช่จากเทพเจ้าองค์ไหนทั้งนั้นลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าเทพเจ้าบริหารจัดการอื่นใดๆที่จะเคารพบูชากราบไหว้ใดๆอิลลัลลอฮ์แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นการวัดการศรัทธาของบรรดาผู้คนเกิดเหตุสุริยคราสกุซูฟในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดวงอาทิตย์มันถูกบดบังมันมืดตอนกลางวันมันมืดในชีวิตของเรานี่เคยเจอไหมตอนกลางวันมันมืดไก่เข้าล้าวมืดทั้งที่ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนกลางวันมันเกิดมืดมิดมันเกิดสุริยคราสและประกอบกับในวันนั้นลูกชายของท่านนบีตายลูกชายท่านนบีมีลูกชายชื่ออิบราฮิมชื่ออับดุลลอฮ์ชื่อกอเซม
แต่ลูกชายของนบีไม่มีใครเติบโตแล้วก็สืบสกุลให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกจากลูกสาวของท่านลูกชายของท่านนบีที่ชื่ออิบรอฮีมเสียชีวิตในวันที่เกิดดวงอาทิตย์มันดับแสงในวันที่เกิดสุริยคราสบรรดาผู้คนโจษจันกันนั่นไงเพราะเกิดสุริยคราสดวงอาทิตย์มันดับแสงลูกนบีเลยตายบางคนก็บอกว่าเพราะลูกนบีตายมันเลยเกิดสุริยคราสบรรดาผู้คนกำลังมีอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนเป็นเรื่องใหญ่แม้ว่าอิบราฮิมจะเป็นลูกของนบีแล้วก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้แต่นบีก็ไม่ได้ไปจัดการศพของลูกชายเลยท่านนบีเรียกผู้คนบรรดาผู้คนมาละหมาดเสร็จแล้วนบีก็คุตบะห์เพื่อที่จะล้างความเชื่อผิดๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัชชัมซะวัลกะมะรอทั้งดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ทั้งสองนี้อายาตานิมินอายาติลลาห์เป็นหนึ่งในสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังคอซีฟานีในบางรายงานใช้คำว่าและยังกะซีฟานีมันไม่ได้จับคาดมันไม่ได้ถูกบดบังลิเมาติอาฮาดินมิงกุมมันไม่ได้จับคาดมันไม่ได้ถูกบดบังอันเนื่องมาจากการเป็นการตายของใครเปล่ามุสลิมไม่ได้มีความเชื่ออย่างนั้นมันจะโคจรไปทางไหนจะเข้าวิถีไหนอะไรไหนมุสลิมเราเชื่อยังไงอัลลอฮ์บอกกัดดะรอฮูมานาซิละอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดวิถีโคจรให้มันเพราะงั้นมันมาเข้าสู่วิถีโคจรเงาของมันบังกันมันไม่ใช่เรื่องอาเพศที่ใครจะเป็นที่ใครจะตายเปล่ามันคือกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคือหนึ่งในสัญญาณของอัลลอฮ์อายาตานิมินอายาติลลาห์มันเป็นสัญญาณของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จัดการไม่ใช่เทพเจ้าดวงไหนจัดการไม่ใช่ดาวราหูจัดการไม่ได้มีผลต่อการเป็นการตายของใครการเป็นการตายของใครมันขึ้นอยู่กับอายันที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวศุกร์เข้าดาวเสาร์แทรกดาวนู่นบังดาวนี้ไม่ใช่นั่นมันคือความเชื่อเลอะเทอะความเชื่อทางโหราศาสตร์ความเชื่อทางสมมุติของเขาเพราะงั้นนบีบอกมันเป็นสัญญาณของอัลลอฮ์ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นการตายของใครฟาอิซารอไอทูมูฮุฟาซัลลูอัลลอฮ์บอกเมื่อพวกเจ้าได้เห็นปรากฏการณ์อันนี้พี่น้องเห็นกันหรือยังหลังจากที่เราได้ประกาศให้พี่น้องมารวมตัวกันณวันนี้เพื่อที่จะละหมาดกันในเวลา2 ทุ่มมีบางคนไม่สบายอกไม่สบายใจเขากลัวว่าเราจะทำผิดก็เลยต้องบอกกล่าวให้เห็นกันหน่อยเราละหมาดกันหรือยังละหมาดแล้วละหมาดก่อนที่จะคุตบะห์เราละหมาดกันในสภาพที่เราไม่เห็นปรากฏการณ์นี้หรือไงมันเกิดขึ้นนะเห็นกันไหมก่อนที่พี่น้องจะขึ้นมาละหมาดเห็นไหมเห็นไหมต้องยืนยันประจักษ์พยานต้องยืนยันเราไม่ได้ละหมาดตามจอโทรทัศน์เราไม่ได้ละหมาดตามเปิดคอมพิวเตอร์แล้วละหมาดตามคอมพิวเตอร์มันจับคาดกันในโทรทัศน์เปล่ามันปรากฏให้เราเห็นอยู่ตรงนี้เพราะงั้นการนัดหมายกันเพื่อที่จะมาละหมาดเมื่อเกิดปรากฏการณ์จริงเพราะนบีบอกอิซารอไอทูมูเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายเห็นปรากฏการณ์นี้นบีบอกฟาซัลลูพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาดเห็นหรือยังพี่น้องตอบหน่อยเห็นหรือยังเห็นด้วยตาของตัวเองนะเมื่อเห็นแล้วฟาซัลลูละหมาดกันหรือยังละหมาดกันแล้วเราละหมาดจากปรากฏการณ์จริงแล้วก็เห็นจริงไม่ใช่ละหมาดจากการคำนวณละหมาดจากการดูโทรทัศน์ดูคอมพิวเตอร์เพราะมีบางคนเขาจะไม่สบายอกสบายใจแต่ถามว่าตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาน่ะมีกลุ่มซุนนะห์กลุ่มไหนบ้างที่เปิดโทรทัศน์แล้วละหมาดหน้าโทรทัศน์มีไหมเปิดคอมพิวเตอร์แล้วละหมาดหน้าคอมพิวเตอร์เปิดอินเทอร์เน็ตละหมาดหน้าอินเทอร์เน็ตมีไหมไม่น่าจะสร้างประเด็นเลอะเทอะให้เกิดขึ้นในสังคมหรืออาจจะเป็นความหวังดีว่ากลัวว่าพี่น้องจะทำผิดแ
แต่ขอให้ทุกท่านได้สบายใจเราละหมาดจากคำสั่งของนบีเกิดเหตุการณ์จริงปรากฏการณ์จริงหรือเหมือนอย่างท่านนบีได้พูดเนี่ยไอตอนดูเดือนจะเข้าเดือนออกเดือนกันน่ะนบีพูดว่าไงอ่ะนบีบอกซูมูลิรุอยาตีพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาดอันเนื่องมาจากการเห็นพวกเจ้าโทษทีพวกเจ้าละหมาดพวกเจ้าจงเข้าบวชจงเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันเนื่องมาจากการเห็นไม่มีใครเขาไปดูแล้วเข้าบวชเลยเขาเอาตรงไหนอ่ะเขาเอาตรงเห็นพอไปดูแล้วเห็นไหมเว้ยพอเห็นเขาก็ส่งข่าวกันเห็นไหมนั่นแหละคือภาษาของคำว่าฮิลาลคำว่าฮิลาลแปลว่าตะโกนบอกกันเพราะงั้นเวลาที่เห็นน่ะเวลาที่ไปดูเดือนน่ะเขาเอาตรงไหนก็ไปดูสิถ้าเห็นก็เข้าบวชแล้วถ้าไม่เห็นทำไงมีหลักเกณฑ์หลักการไหมถ้าไม่เห็นนบีก็บอกฟาอุดดูซาลาซีนนับให้ครบ30 วันไม่เห็นก็กลับมากินต่อหรือจะออกบวชไม่เห็นก็กลับมาบวชต่อนั่นคือหลักเกณฑ์ที่ปฏิบัติกันเพราะงั้นพอนบีบอกอิซารอไอตูมูเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายเห็นถามว่าเขาละหมาดก่อนปรากฏการณ์นี้หรือไงแล้วเขาละหมาดก่อนเห็นกันหรือไงถึงไม่สบายอกสบายใจกันนักเนี่ยแต่พี่น้องที่มาร่วมละหมาดหรือพี่น้องที่มาได้ร่วมละหมาดที่ดูการถ่ายทอดสดอยู่ว่ามูลนิธินี้จะทำอะไรมันผิดมันเลอะเทอะหรือเปล่าเพราะงั้นก็ต้องยืนยันว่าจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเห็นจริงๆตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยเราเพิ่งจะละหมาดตอนนี้มันเริ่มเต็มดวงแล้วมันก็เริ่มที่จะเดี๋ยวมันจะขยับคลายออกยังมีเวลาอีกเยอะถามว่าเวลาอีกเยอะนี่พี่น้องจะทำอะไรอย่าให้เสียเปล่านะครับเพราะ150 ปีมันมาครั้งหนึ่งถ้าพลาดตอนนี้รออีก150 ปีใครจะอยู่ไหมใครจะอยู่ไหมพลาดครั้งนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว150 ปีหน้าใครว่ากันใหม่แต่เที่ยวนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เราละหมาดแล้วเราไม่พลาดแล้วเราฟังคุตบะห์แล้วเราไม่พลาดแล้วแต่มีอะไรอีกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราปฏิบัติอิสติฆฟารการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มันยังมีเวลาให้เราได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัดดุอามันยังมีเวลาที่เราจะดุอาวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ยังมีเวลาที่เราจะซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์มันยังมีเวลาที่เราจะทำซอดะกอฮ์เพราะงั้นขอดุอาอิสติฆฟารหรือซิกรุลลอฮ์หรือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องมีโอกาสพี่น้องบางคนบอกว่าอยากจะทำซอดะกอฮ์ไม่มีตังค์น้อยถามว่าอิสติฆฟารต้องเสียตังค์ไหมขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ต้องเสียตังค์ไหมซิกรุลลอฮ์ต้องเสียตังค์ไหมขอดุอาต้องเสียตังค์ไหมแต่ถ้าท่านมีสตางค์จะบริจาค5 บาท10 บาท100 บาท1,000 บาทอะไรก็ตามสะดวกของท่านให้เราได้มีโอกาสได้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่เราต้องกำชับกันณครั้งนี้ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าปรากฏการณ์บนโลกใบนี้บนแผ่นดินในทะเลไม่ว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรพี่น้องต้องระวังอะกีดะห์ให้ดีระวังความเชื่อของเราให้ดีอย่าให้เราเสียอะกีดะห์ถ้าหากความเชื่อของเรามันเลอะเทอะออกนอกกรอบอายันมาถึงทำยังไงเรากลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่อะกีดะห์เลอะเทอะเหมือนอย่างในเหตุการณ์ที่ซอฮาบะห์รายงานบอกว่าศ็อลลาลานารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาตัสซุบฮิบิลฮุดัยบียะห์นบีนำซอฮาบะห์ละหมาดซุบฮีที่ฮุดัยบียะห์ฟีอิสริสซามาจากร่องรอยของฝนที่มันตกลงมาเมื่อตอนกลางคืนฝนมันตกพอตอนเช้านบีนำซอฮาบะห์ไปละหมาดซุบฮีที่ฮุดัยบียะห์ในสภาพที่พื้นมันเฉอะแฉะพอละหมาดเสร็จนบีหันกลับมาถามซอฮาบะห์ว่าอะตัดรูนะมาซากาลร็อบบุกุมพวกเจ้าทั้งหลายรู้ไหมองค์อภิบาลของพวกเจ้ากล่าวว่ายังไงบ้างพวกเจ้ารู้ไหมบรรดาซอฮาบะห์บอกอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เท่านั้นแหละที่รู้ดียิ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากอลอัลลอฮ์กล่าวว่าอันนี้เป็นหะดีษกุดซีอัลลอฮ์กล่าวแต่ไม่ใช่กุรอานเป็นหะดีษกุดซีอัลลอฮ์กล่าวว่าอย่างไร
อัศบะฮะมินอิบาดีมุมินบีวะกาฟิรุนบีบ่าวของข้าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาอยู่ในสภาพที่เป็นมุมินต่อข้าก็มีเป็นกาเฟรต่อข้าก็มีอ้าวทำไมอ่ะพอตื่นมาแปรสภาพเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็มีเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ก็มีด้วยเรื่องอะไรกันด้วยเรื่องฝนตกนี่แหละพอตื่นมาเจอเหตุการณ์ฝนตกร่องรอยของฝนตกบางคนเชื่อว่าฝนที่ตกลงมาด้วยอำนาจของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกนั่นฟาฮัวมุมินบีเขาเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาต่อข้าแต่ใครที่เชื่อว่าฝนที่มันตกลงมามุติรนาบินาวอิกะดากะดาวะกะดาที่ฝนมันตกลงมาด้วยอิทธิพลของดาวดวงนั้นของอิทธิพลของดาวดวงนี้ฟาฮัวมุมินบินเก้ากับนั่นเขาไปอีหม่านต่อดวงดาวแล้วย้ายการศรัทธาย้ายขั้วแล้วไปอีหม่านต่อดวงดาววะกาฟิรุนบีแต่เขาเป็นกาเฟรต่อข้าปฏิเสธอำนาจการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะบนท้องฟ้าบนดินในน้ำใต้ดินตรงไหนก็ตามพี่น้องต้องระวังประคับประคองรักษาอะกีดะห์ของท่านให้ดีอย่าให้อะกีดะห์ของท่านถลำออกนอกกรอบไปใครเขาจะเชื่อยังไงถ้าเขาไม่ใช่มุสลิมนั่นเขาเชื่อแต่ถ้าลูกหลานของเราที่เป็นมุสลิมญาติพี่น้องของเราที่เป็นมุสลิมไปสืบความเชื่อผิดพี่น้องต้องบอกต้องเตือนต้องกล่าวอย่าให้ลูกหลานมุสลิมของเราไปเอาความเชื่อแบบยาฮิลียะห์มาเป็นความเชื่อของตนเองไปเอาความเชื่อแบบกาเฟรมาเป็นความเชื่อของตนเองเพราะงั้นเราไม่ยิงปืนเนื่องในโอกาสสุริยคราสหรือจันทรคราสเราไม่เคาะปีบเราไม่ตีกองเราไม่โห่ร้องเพื่อให้มันดาวราหูมันตกกระจายนะเราไม่ได้เชื่องั้นเราทำอะไรเราละหมาดเราฟังคุตบะห์เราซิกรุลลอฮ์เราอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เราทำซอดาเกาะห์เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ท่านทำได้ณตอนนี้ณเวลานี้ขอให้ท่านได้ทำได้มีส่วนในการที่จะฟื้นฟูปฏิบัติตามรักษาสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้ชีวิตของผู้ศรัทธาได้ปลอดภัยทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะนะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารา